นี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire สำหรับคอร์สนี้ครับเราจะจัด2รอบละ2วันรอบแรกครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส1:09 น.ครับและเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระทุกท่านครับถ้าท่านไม่ศึกษาสิ่งนี้ท่านจะต้องโดนโลกทั้งใบหลอกไปทั้งชีวิตครับสิ่งนี้คืออะไรเรื่องราวในโลกที่ท่านได้เจอทุกอย่างที่ท่านกำลังเชื่ออยู่เกือบ 95% เป็นเรื่องสมมุติครับในเอพิโซดนี้เราจะมาพูดถึงปรัชญาเต่าเติร์ดจริงกันในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้พูดถึงปรัชญาเซนปรัชญาสโตอิกเราจะหวนกลับมาถึงคำกล่าวของท่านเล่าจือกันครับ The Secrets of Stress-Free Living หากท่านเข้าใจสิ่งนี้ท่านจะอยู่เหนือเรื่องมายาท่านจะอยู่เหนือการลวงหลอกท่านจะไม่ถูกโลกทั้งใบหลอกครับผมจะมาให้คำนิยามคำว่าโลกทั้งใบในที่นี้ครับอาจจะเป็นผู้คนรอบตัวท่านสภาพแวดล้อมรอบตัวท่านการตลาดในโลกธุรกิจทุกสิ่งทุกอย่างหากท่านมองไปดีๆมันมีบางเรื่องราวที่มันจริงแค่ในมุมมองของเราเองครับในภาษาทางจิตวิทยาเขาจะเรียกว่าฟิลเตอร์ครับส่วนใหญ่เราจะมองทุกอย่างผ่านเลนส์แว่นของเราเลนส์แว่นของเราถ้ามันเป็นสีแดงทุกสรรพสิ่งก็จะกลายเป็นสีแดงแล้วถ้าสีแว่นหรือเลนส์แว่นของเรามันเป็นเลนที่ทำให้เรามองโลกมืดทึบหรือมองโลกในแง่ร้ายทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็จะร้ายในมุมมองของเราหมดเลยและทุกท่านเชื่อไหมครับทุกวันนี้ที่ท่านใช้ชีวิตอยู่บางสภาพแวดล้อมบางช่วงเวลาโลกพยายามจะย้อมสีแว่นของทุกท่านครับนี่เป็นเหตุผลที่เราจะมาศึกษาปรัชญาเต่าเติร์ดจริงกัน If you can empty your mind of all thoughts your heart will embrace the tranquility of peace หากความคิดของท่านปราศจากสิ่งใดๆหรือว่างเปล่าจิตใจของท่านจะโอบรับการเวลาแห่งความสุขสงบนี่คือบทแรกเริ่มที่ผมจะเริ่มในปรัชญาเต่าเติร์ดจริงนะครับเราจะมามองโลกในยุคสมัยใหม่ก่อนหัวข้อแรกนะครับ The On-Growing Cry คุณผู้ฟังเคยได้ยินแนวความคิดหรือความเชื่อแบบนี้ไหมครับหรือบางทีผมอาจจะบอกท่านก็ได้โลกหลอกเราให้ไล่ล่าความสำเร็จโลกอาจหลอกเราให้ลงมือทำและทำอย่างไม่หยุดหย่อนโลกอาจหลอกให้เราพยายามทำตัวเหนือผู้อื่นหรือนำหน้าผู้อื่นตลอดเวลาหรือการหลอกลวงนั้นมันอาจทำลายตัวตนและจิตวิญญาณของท่านเองเป็นไปได้ไหมครับคุณผู้ฟังทำไมเราถึงต้องมาเข้าใจสิ่งนี้คุณผู้ฟังเคยได้ยินแนวคิดที่ว่าชีวิตจะต้องประสบความสำเร็จมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ก่อนอายุ30มันจริงไม่จริงไม่รู้ครับแต่คนที่จะตอบได้ก็มีแค่คุณผู้ฟังเท่านั้นแต่หลายคนเลยครับที่ไปถึงจุดนั้นแล้วก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้ต้องการจริงๆมันคือสิ่งที่น่าเจ็บปวดอย่างยิ่งโลกอาจหลอกให้เรายึดติดกับสั่งประสิ่งที่วันหนึ่งมันก็จะต้องหายไปผมจะนำบทประพันธ์ที่14ของท่านเล่าจือนะครับในปรัชญาเต่าเติร์ดจริงลึกซึ้งมากและผมขอบอกกันว่าพอมันเป็นเรื่องราวการสรุปของเต่าเติร์ดจริงครับบางคำพูดบางแนวความคิดผมจะไม่สามารถอธิบายตรงๆด้วยภาษามนุษย์ได้มันจะมีความซับซ้อนคุณผู้ฟังจะค่อยๆตีความไปเองครับและเดี๋ยวผมจะพยายามส่งสัญญาณให้ทุกท่านเข้าใจมากที่สุด Fame or self which is matter more self or wealth which is more precious gain or loss which is more painful บทประพันธ์ที่44ท่านเล่าจื้อได้เขียนเอาไว้ว่าชื่อเสียง
กับตัวตนอะไรสำคัญกว่ากันตัวตนกับความมั่งคั่งอะไรชี้ชัดไปสู่ความสุขได้มากกว่ากันการสูญเสียหรือการได้รับอะไรเจ็บปวดกว่ากันผู้ที่ยึดติดมากที่สุดย่อมต้องทุกข์ทรมานมากที่สุดผู้ที่ตนีขี้เหนียวมากที่สุดย่อมต้องสูญเสียมากที่สุดผู้ที่สมถะเรียบง่ายมากที่สุดย่อมไม่เคยผิดหวังในสิ่งใดๆผู้ที่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรพอย่อมห่างไกลจากปัญหาเรามาขยายความสิ่งนี้ที่ท่านเล่าจื้อได้ประพันธ์ไว้ในบทที่44ครับผู้ที่ยึดติดกับสิ่งของหรือแม้แต่ความเชื่อความคิดของตัวเองทุกท่านคิดว่าเขาจะเป็นคนที่ทุกข์ทรมานที่สุดจริงไหมครับเวลามีใครมาท้าทายความเชื่อเขาคนที่ยึดติดกับความรู้และความเชื่อของตัวเองจะเป็นคนที่โกรธเร็วที่สุดในขณะคนที่ถ่อมตัวแล้วก็ไม่ยึดติดกับความคิดของตัวเองในภาษา Think Again เขาเรียกว่าคิดแบบนักวิทยาศาสตร์คนประเภทนี้เวลามีใครมาท้าทายความเชื่อสิ่งที่เขาทำเขาจะถามว่าทำไมคุณถึงเชื่อแบบนั้นไหนลองแนะนำให้ผมหน่อยเผื่อผมจะผิดคนแบบนี้ผมคิดว่าเขาไม่มีทางเจ็บปวดจากการโดนต่อต้านความเชื่อเลยคนที่ตนีขี้เหนียวหรือขี้งกมากที่สุดย่อมเป็นคนที่รู้สึกสูญเสียมากที่สุดจริงไหมครับทุกท่านผมมีเรื่องราวหนึ่งจากพี่ชายคนหนึ่งครับผมมีโอกาสได้คุยเขาเป็นนักลงทุนนะครับซึ่งประสบความสำเร็จมากและเขามีช่วงเวลาหนึ่งที่จะต้องสูญเสียเงินครึ่งพอร์ตก็หลายล้านอยู่นะครับแต่สิ่งที่เขาแนะนำมาก็คือพอเขาไม่ได้ยึดติดกับเงินจำนวนนั้นเขาไม่ทุกข์เลยและพอเขาไม่ทุกข์เขาก็ไปมองว่าจากนี้ไปจะทำอย่างไรต่อดีกลับกลายเป็นว่าเขาเพิ่งมาตกผลึกว่าการไม่ยึดติดต่างหากที่ทำให้เขาไม่ทุกข์แต่การยิ่งยึดติดจะทำให้เขายิ่งตัดสินใจพลาดยิ่งโมโหยิ่งไปทำลายสิ่งที่เขามีอยู่มากขึ้นกว่าเดิมนี่คือเหตุผลครับที่ว่าทำไมปรัชญาเต่าเต๋อจึงบอกว่าผู้ที่ตนีผู้ที่ขี้เหนียวหรือขี้งกมากที่สุดคือคนที่จะสูญเสียมากที่สุดไม่ว่าเขาจะมีหรือไม่มีสิ่งนั้นก็ตามทั้งหมดมันคือสภาวะภายในครับนะครับนี่คือปรัชญาส่วนแรกนะครับเห็นไหมครับมันจะลุ่มลึกมากทีนี้ The Chaos and Greed Society วินาทีที่คุณผู้ฟังกำลังฟังผมอยู่ท่านกำลังอยู่ในโลกที่การตลาดกำลังพยายามทำให้ท่านมีความโลภท่านกำลังอยู่ในโลกที่สังคมบอกว่าความโลภคือสิ่งที่ดีมีอยู่ครั้งหนึ่งครับมีนักธุรกิจคนหนึ่งที่อยู่ฝั่งตะวันตกเขาบอกว่าความโลภคือสิ่งที่ดีหลังจากที่เขาพูดประโยคนั้นได้2 อาทิตย์เขาติดคุกครับจากการคดโกงและคอร์รัปชันดังนั้นมันจึงน่าตั้งคำถามมากแท้จริงแล้วโลกอาจหลอกให้เราชินชากับความวุ่นวายแล้วความต้องการอันไม่เคยพอหรือเปล่าผมอยากให้คุณผู้ฟังลองถ้ามีโอกาสนะครับเวลาไปห้างหรือเวลาไปข้างนอกแล้วเห็นป้ายอะไรสักอย่างที่โฆษณาสิ่งต่างๆนานาลองดูว่าการตลาดเหล่านั้นเขาต้องการอะไรจากเราแล้วสิ่งที่เขาต้องการและทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องการสิ่งนั้นมันจริงหรือเปล่าและถ้าทุกท่านเข้าใจตรงนี้ครับท่านจะรู้เลยว่ามันจะมีสภาวะแวดล้อมหลายอย่างมากที่จะทำให้ท่านรู้สึกว่าอยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้พูดง่ายๆก็คือไม่รู้จักพอนั่นเองตรงนี้ท่านต้องเท่าทันครับเพราะถ้าท่านไม่เท่าทันสิ่งนี้จะเป็นแบบที่ปรัชญาเต่าเต๋อจริงได้บอกครับผู้ที่ยึดติดย่อมต้องถูกทรมานผู้ที่ขี้เหนียวมากที่สุดย่อมต้องสูญเสียมากที่สุดแต่ผู้ที่สมถะเรียบง่ายย่อมไม่เคยผิดหวังใดๆผมจะขอนำปรัชญาเต่าเต๋อจริงบทประพันธ์ที่3มาเล่าให้ฟังหากผู้ปกครองไม่อิงเจตนาตนยกย่องผู้ปรีชาสามารถประชาชนก็จะไม่แก่งแย่งเพื่อชื่อเสียงหรือลาภยศหากผู้ปกครองไม่แสวงหาสิ่งล้ำค่าหายากตามกระแสนิยมประชาชนก็จะไม่พิสมัยความฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมจนกลายเป็นโจรผู้ร้ายหรือเมื่อไม่ปรากฏสิ่งยั่วยุพาให้วาวุ่นฟุ้งซ่านประชาชนก็ไม่มีเจตนาคิดการร้ายการกระตุ้นความโลภจึงเป็นสิ่งที่จะก่อให้เกิดหายนะนั่นเองครับสิ่งนี้ที่ท่านเล่าจื้อเขียนผมจะพูดง่ายๆนะครับหากผู้นำปฏิบัติกับคนรอบข้างด้วยความเท่าเทียมผู้คนก็จะไม่แข่งแย่งเพื่อชิงลาภยศซึ่งกันและกันหากผู้นำไม่ทำให้สังคมมีความต้องการมากขึ้นหรือคิดว่าความโลภเป็นสิ่งที่ดีเมื่อนั้นความสงบสุขมันก็จะเกิดนี่คือสิ่งที่ท่านเล่าจื้อได้ประพันธ์ไว้ครับเรามาดูส่วนที่2ครับ exploitation before balanced peace โลกอาจหลอกให้ท่านแสวงหาผลประโยชน์เหนือความสงบและ
ความสมดุลคุณผู้ฟังว่าจริงไหมครับหากดูเทรนด์แล้วกันครับเทรนด์ทุกวันนี้ก็คือจะต้องมีเงินจำนวนนั้นมีบ้านหลังนั้นมีรถคันนั้นประสบความสำเร็จเท่านั้นเท่านี้จนเราลืมไปเลยว่าจริงๆแล้วความสงบมันอยู่ตรงนี้ครับอยู่ในปัจจุบันแล้วคุณผู้ฟังคิดว่าโลกกำลังหลอกเราอยู่หรือเปล่าผมตอบไม่ได้นะครับแต่ขอให้ตำราเต่าตัวจริงมาเป็นตัวแทนแล้วกันครับ Those who stand on tiptoe do not stand firmly Those who rush ahead don't get very far ผู้ที่ยืนด้วยปลายเท้าย่อมยืนได้ไม่อย่างไม่มั่นคงผู้ที่เร่งรีบย่อมไปได้ไม่ไกลเรามาขยายความสิ่งนี้ครับถูกเขียนไว้ในบทประพันธ์ของเต้าเต๋อจริงผู้ที่พยายามทำตัวสูงผู้อื่นเขาก็จะต้องยืนเขย่งผู้ที่ยืนเขย่งปลายเท้าของเขาย่อมไม่สามารถอยู่บนพื้นได้อย่างมั่นคงจนเมื่อถึงจุดหนึ่งการยืนของเขาก็จะถูกโค่นล้มเพราะมันไม่ได้มั่นคงมาตั้งแต่แรกผู้ที่ใช้ชีวิตด้วยการเร่งรีบต้องได้สิ่งนั้นสิ่งนี้สุดท้ายความเร่งรีบของเขาอาจจะทำให้เขาไปได้ไม่ไกลมากพอนั่นเองนี่คือคำขยายความจากปรัชญาเต่าเต๋อจริงยกตัวอย่างครับในโลกการตลาดสมัยใหม่มีกล้ามท้องภายใน1สัปดาห์มีเงินล้านภายใน1เดือนเกษียณก่อนอายุ25ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับทุกอย่างมันโดนเร่งไปหมดเลยทีนี้คำถามครับหากเราย้อนกลับไปที่ประโยคก่อนหน้า those who rush ahead don't get very far ผู้ที่พยายามเร่งรีบความเป็นไปของชีวิตผู้ที่พยายามเร่งกระบวนการไม่ว่าจะเป็นกระบวนการความสำเร็จหรือความสุขย่อมไปได้ไม่ไกลทุกท่านว่าจริงไหมครับดังนั้นครับทุกอย่างจะมีช่วงเวลาเป็นของมันเองหากให้สรุปตามบทเรียนนี้ทุกดอกไม้จะมีช่วงเวลาที่ถูกกำหนดไว้แล้วว่าช่วงเวลาไหนดอกนั้นควรจะบานและช่วงเวลาไหนดอกนั้นควรจะต้องค่อยๆเติบโตนั่นเองมันเลยแทบจะเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลเลยที่เราจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบแล้วแข่งขันกับผู้อื่นตลอดเวลาเพราะสุดท้ายแล้วคนที่ได้รับผลเสียมากที่สุดไม่ใช่ใครอื่นจริงไหมครับตัวเราเองผมจะนำประโยคนึงที่ผมเชื่อว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกท่านได้นะครับ Those who shine than other dim their own light คือในยุคสมัยนี้เรามีเรื่องของโซเชียลมีเดียเรามีเรื่องของตัวตนเราสามารถเผยแพร่ตัวตนเผยแพร่คำพูดไปได้หากทุกท่านลองสังเกตดีๆครับถ้าไปอยู่ในวงการคนดังทุกท่านจะเห็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งคนจะพยายามเด่นพยายามจะเฉิดฉายออกมาแต่ในปรัชญาเต่าเต๋อจริงเขาบอกว่าผู้ใดที่พยายามทำตัวเฉิดฉายหรือพยายามทำตัวเด่นผู้นั้นกำลังลดทอนบารมีในตัวเองครับซึ่งสิ่งนี้มันดูขัดแย้งกับพฤติกรรมทั่วไปของมนุษย์มากเลยเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในรูปแบบการวางตัวของเหล่าคนมีชื่อเสียงนะครับหากท่านสังเกตดูดีๆเขาอาจจะแต่งตัวเด่นเขาอาจจะเขาเรียกว่าแสดงท่าทีที่เด่นกว่าคนทั่วไปซึ่งมันเป็นเรื่องจำเป็นครับในมุมมองของคนที่มีชื่อเสียงเพราะเขาจะต้องได้รับแสงอยู่ตลอดเวลามันเป็นหน้าที่ของเขาส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วพฤติกรรมเหล่านั้นมันจะทำให้พวกเขาไม่มีความสุขเลยครับทุกท่านเพราะเขาจะต้องพยายามแข่งขันที่จะเด่นกับคนอื่นพยายามที่จะเฉิดฉายอยู่ตลอดเวลาหรือพยายามให้แสงส่องมาที่ตัวเองซึ่งหากทุกท่านลองคิดภาพตามมันก็ดูเป็นเรื่องตลกใช่ไหมครับแต่นี่คือเรื่องจริงครับไม่เชื่อลองเปิดโซเชียลมีเดียดูเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นจะต้องถ่ายแล้วก็ลงโซเชียลเกิดเหตุการณ์ตัวเองประสบความสำเร็จก็ต้องถ่ายแล้วก็ลงโซเชียลมีเดียนั่นก็คือการ shine than the author เหมือนกันครับพยายามเชิดฉายเรื่องราวของตัวเองให้ทุกผู้คนได้เห็นแต่ท่านเราจือก็จะบอกว่าผู้ใดก็ตามที่พยายามทำให้ตัวเองเฉิดฉายผู้นั้นกำลังลดทอนบารมีในตัวเองเห็นไหมครับลึกซึ้งมากเลยอันนี้อาจจะเป็นอีกคำแนะนำหนึ่งที่ผมได้ถอดบทเรียนมาแล้วหวังว่ามันจะเป็นการฝึกปรือที่สำคัญในชีวิตนะครับเวลาประสบความสำเร็จอย่าเพิ่งบอกใครอย่าเพิ่งโพสอะไรเก็บไว้กับตัวก่อนแล้วท่านจะรู้เลยว่าช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จมากๆแล้วท่านต้องเก็บไม่บอกใครไม่โพสอะไรมันจะไม่ง่ายเลยในยุคสมัยนี้แต่ถ้าท่านทำได้นะครับ
บารมีของท่านจะเพิ่มขึ้นอีกท่านจะสามารถควบคุมความกระหายของตัวเองได้ครับเท่านั้นเลยข้อนี้จึงเป็นข้อที่ลึกซึ้งมากผมเลยอยากนำมาให้ทุกท่านและข้อต่อไป The world lie you to wish to control it โลกอาจกำลังหลอกให้ท่านปรารถนาที่จะควบคุมชีวิตและโลกทั้งใบครับในยุคสมัยใหม่ก็คือเราจะเริ่มเห็นแล้วว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงโลกอย่างนั้นจะต้องเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างอย่างนั้นอย่างนี้แต่ความเป็นจริงแล้วในปรัชญาเต่าเตอจริงเขาบอกว่าโลกคือภาชนะศักดิ์สิทธิ์ผู้ที่เปลี่ยนแปลงมันย่อมจะได้รับอันตรายหรือได้รับผลเสียนั่นเองดังนั้นการปล่อยให้โลกเป็นไปในแบบที่มันเป็นคือสิ่งที่ท่านเล่าจือจะแนะนำครับหากพูดถึงปรัชญาเต่าเตอจริงไม่เล่าเรื่องนี้ไม่ได้ครับชายผู้ต่อต้านกระแสน้ำกาลครั้งหนึ่งครับมีชายผู้หนึ่งเขาทำไร่ทำนาแล้วเขาก็ปลูกกระท่อมมีแม่น้ำอยู่สายหนึ่งอยู่ใกล้ๆกระท่อมของเขาแม่น้ำสายนี้จะไหลไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งวันหนึ่งชายผู้นี้คิดว่าอยากจะกักเก็บน้ำให้มันมีปริมาณที่เยอะเขาก็เลยเอาหินมาวางก้อนที่1ก้อนที่2ก้อนที่3ไปจนถึงก้อนที่100พอเอาหินมาวางครับมันก็เปรียบเสมือนเขื่อนเมื่อกระแสน้ำวิ่งมามันก็ไปต่อไม่ได้ปริมาณน้ำมันก็เพิ่มขึ้นแต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นแรงดันเพิ่มขึ้นหินเริ่มต้านทานไม่อยู่ชาวนาผู้นั้นก็เลยคิดว่าโอเคถ้าหินต้านทานไม่อยู่ก็เพิ่มหินก็สิ้นเรื่องเขาก็ทำแบบนั้นครับจนเวลาผ่านไปอีกกระแสน้ำก็มาเรื่อยๆแล้วก็ดันหินเรื่อยๆก็ดูเหมือนว่าหินจะเอาไม่อยู่ชาวนาคนนั้นเห็นดังนั้นครับก็ใช้วิธีเดิมครับเพิ่มจำนวนหินเข้าไปเรื่อยๆแต่ครับเมื่อถึงวันหนึ่งแรงดันน้ำมันมีปริมาณมหาศาลแล้วมันก็ทลายเขื่อนจำลองของชาวนาคนนั้นน้ำทะลักท่วมแปลงนาท่วมบ้านพังทรัพย์สินที่มีลอยไปกับน้ำหมดเลยชายคนนั้นเพิ่งมาคิดได้ว่าถ้าเขาเลือกที่จะปล่อยให้ธรรมชาติเป็นไปในแบบที่มันเป็นเขาคงใช้ชีวิตสบายกว่านี้เขาคงไม่ต้องไปแบกหินมากั้นน้ำและที่สำคัญคือเขาคงไม่ต้องมาเจอหายนะในตอนที่หินไม่สามารถรับน้ำปริมาณมหาศาลได้เขาเลยได้สัจธรรมของชีวิตครับสมบัติหายไปหมดเลยแปลงนาก็หายบ้านก็หายแต่เขาได้ความรู้ที่ทรงพลังอย่างหนึ่งหากเราปล่อยทุกอย่างเป็นไปในแบบที่มันควรจะเป็นสิ่งเหล่านั้นมันจะเหมาะสมกับพวกเราเสมอครับเท่านั้นเลยครับคุณผู้ฟังครับนี่คือเรื่องราวของปรัชญาเต่าเตอจริงซึ่งจะเป็นคัมภีร์อีกเล่มหนึ่งที่ผมไม่สามารถเปิดมาแล้วก็สรุปอ่านให้คุณผู้ฟังได้เพราะแต่ละประโยคจะต้องค่อยๆคิดค่อยๆซึมซับเข้าไปแต่ผมเดิมพันครับสิ่งที่ผมได้พูดออกไปคือสิ่งที่สามารถทำให้ท่านตกผลึกแนวความคิดบางอย่างในการใช้ชีวิตได้ลองสังเกตดูครับความเชื่อที่ท่านมีอยู่ความต้องการที่ท่านมีอยู่ตอนนี้ท่านต้องการมันจริงๆหรือโลกกำลังบอกว่าท่านควรจะต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ผมตอบไม่ได้ครับมีแค่คุณผู้ฟังที่ตอบได้คลิปนี้ไม่ยาวนะครับแต่ผมเชื่อว่าลึกซึ้งและทำให้ท่านได้กลับมาทบทวนโลกภายในของตัวเองอย่าปล่อยให้โลกหลอกท่านครับนี่ก็เป็นบทเรียนจากปรัชญาเต่าเตอจริงนะครับและเช่นเคยครับหากคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้และอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของ The Library เลยนะครับในที่อย่างนั้นครับมีทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองตำราจิตวิทยาที่บางศาสตร์มันดาร์กมากและผมก็ไม่สามารถเอามาพูดออกสื่อได้นะครับเพราะในพรีเมียมคอนเทนต์เรายังสามารถเขาเรียกว่าในทางธุรกิจเรียกว่าคัดกลุ่มลูกค้าครับหากคุณผู้ฟังต้องการเรียนรู้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ที่ทางผู้ร่วมงานและตัวผมได้จัดทำไว้ให้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้2ทางครับ www.thelibrarylearn.com และ YouTube Membership ครับกดปุ่มจอยข้างล่างได้เลยและก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างยิ่งนะครับที่มีโอกาสได้มาเรียนรู้กับพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเรารู้สึกเป็นเกียรติมากหลายท่านให้ฟีดแบ็กเพราะว่าเนื้อหาลึกมากเนื้อหาลึกจริงๆครับเพราะว่าจะเป็นส่วนที่ผมเอาไปใช้ในการบรรยายใช้ในการเทรนนิ่งคนมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ตัวตนของท่านเพิ่มมูลค่ามากขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วความรู้การศึกษาสติปัญญาของเราคือตัววัดมูลค่าได้ดีที่สุดครับยิ่งกว่าทรัพย์สินในโลกกายภาพซะอีกและ
นี่คือหนังสือของ The Library Learn นะครับที่ทางผมได้เขียนแล้วก็ทางผู้ร่วมงานได้จัดทำรูปเล่มมาให้ต้องขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับพิมพ์ล็อตแรกมา500เล่มยังไม่ทันไรเลยครับหมดแล้วครับตอนนี้กำลังจะพิมพ์ซ้ำรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ทุกท่านให้การสนับสนุนหนังสือเล่มนี้และนี่คือตำราการพัฒนาตัวเองเล่มแรกและมันใช้ได้ตลอดชีวิตครับมันคือสิ่งที่ตัวผมได้ตกผลึกมาให้ว่าหากต้องการเริ่มต้นพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะอยู่ในช่วงวัยใดต้องเริ่มอย่างไรคัมภีร์นี่คือคำตอบครับและสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมจะเดิมพันครับหากคุณผู้ฟังอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วชีวิตไม่พัฒนาหรือไม่ก้าวหน้าขึ้นไม่มีวิธีในการพัฒนาตัวเองมากขึ้นผมยินดีคืนผลตอบแทนกลับไปให้ทุกท่านครับนี่คือตำราการพัฒนาตัวเองที่ใช้ได้ตลอดชีวิตทุกท่านอยากลองอ่านไหมครับผมจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสามารถสั่งซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ครับและเราจะรีบจัดส่งไปให้เร็วที่สุดและในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระครับสวัสดีครับนี่คือวิชาที่ทรงพลังที่สุดที่พวกเราจะมอบให้แก่ท่านมันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านไปสู่ความเป็นไปได้ใหม่ตั้งแต่ระดับกายภาพไปจนถึงจิตวิญญาณหากทุกท่านสามารถทำให้3องค์ประกอบนี้มีพลังงานที่สูงได้ความเป็นไปได้ใหม่จะเกิดครับและทั้งหมดนั้นอยู่ในตัวท่านมาตั้งแต่แรกแล้วการเรียนรู้และการศึกษาคือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตด้วยสิ่งนี้จะทำให้คนกล้าคิดกล้าทำกล้าฝันและกล้าจินตนาการด้วยการศึกษาเราจะสร้างโลกใหม่ได้ทั้งใบนี่คือเหตุผลที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันในคลาสออนไลน์นะครับ The Mastermind of Millionaire สำหรับคอร์สนี้ครับเราจะจัด2รอบละ2วันรอบแรกครับวันเสาร์ที่19ตุลาคมและวันที่26ตุลาคมเริ่มคอร์ส1:09 น.และเรามาเรียนรู้กับ The Mastermind of Millionaire กันนะครับเพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ